เหมือนขับรถแข่งอะไฟแม่งออกแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยไฟแม่งออกขึ้นมาเลยตื่นเต้นว่ะเหี้ยโหดไปไม่ไหวฮะแอคดิรถสวยขนาดนี้พาท่านมาอยู่ที่เอสคาครับแล้วก็ผู้จัดการโก้เหมือนเดิมเขาถ่ายรายการจะเรียกอะไรนักหนาไอ้นี่แท่งถืออภิสิทธิ์อย่างเดียวเป็นน้องมึงเรียกพี่มาเลยน้องชายผมเองชื่อโก้เหมือนกันอยู่ทีมเดียวกันชื่อโก้ก็เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันไม่เหมือนกูไม่อยากเหมือนมึงถ้าต้องตัดผมทรงกระปะเหมือนมึงจะปัดผมนี่ไม่เอาไม่อายเขาลงใครแล้วโหเขาฮิตมากเอาเฟอร์ไปวิ่งมากเรตติ้งดีอะเรตติ้งดีก็เลยพามาท่านผู้ชมเพราะว่ามันถ่ายคลิปสั้นที่ถ่ายซูเปอร์ไปโอ้โหก็ถล่มทลายวายวอดนี่รอบที่แล้วแชร์กุญแจใช่ไหมสั่งให้แล้วเสียอ๋อส่งข้อความมาแล้วจ่ายให้แล้วเบรกกุญแจแล้วติดค้างท่านผู้ชมกันอยู่นะครับในเรื่องของซูเปอร์วันนี้ก็เลยเดี๋ยวมาชดใช้ตามกับท่านผู้ชมเรื่องซูเปอร์แต่ไม่ใช่คลิปนี้พาไปบียอนมากกว่านั้นเป็นรถคันที่เฮียก๊อฟรักมากใช่ครับน้องชายชื่อบอยก็ไม่ได้ขับไอ้บิวก็ไม่ได้แตะถูกต้องแต่ไอ้จอมคนดูแลรถขับบ่อยสุดขับอยู่คนเดียวเลยก๊อฟก็ไม่ค่อยได้ขับไอ้จอมขี่อยู่คนเดียวใช่วันนี้พาท่านมาพบกับรถมันจะเรียกว่าไฮเปอร์คาร์ได้ปะไม่ได้ใช่ไหมเป็นไฮเปอร์คาร์ไม่ไฮเปอร์ปะไฮเปอร์คาร์กูไม่รู้นะผิดก็มึงคนเครื่องชกกระดาษนะเป็นแม็กมันเขาเรียกว่าแม็กลาเรนก็ไม่ใช่นะมันต้องแม็กคาเรนแม็กแล้วก็คาเลนไว้ไม่ยอมไม่ค่อมวิ่งค่อมเลนไม่ยอมไปซ้ายไปขวา600 LT อยู่ด้านหลังผมก็พาท่านผู้ชมไปดูกันก่อนที่เราจะถ่ายทำผมกับโก้ไอ้เฮียเรียกชื่อหัวได้ไหมโก้กับโก้ศึกษากันมาแล้วผ่านทาง Google และวิกิพีเดียถูกต้อง YouTube หันไปมองกล้องแล้วอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนี่รถคันนี้คือยังไงแบบไหนก็เป็นเครื่อง 3.8 ครับนี่ไง V8 ครับเป็นเทอร์โบชาร์เจอร์ครับแล้วก็ตัวพิเศษของคันนี้คือเป็น600 LT ครับ LT ก็ย่อมาจากลองเทลหางยาวใช่หางยาวลองเทลม้ากี่ม้า600 ม้าครับ0 ถึง 100อะไรไม่รู้ว่าไม่ใช่2 กว่า2 วินาทีแต่ว่าล่าสุดนั่งมาแล้วกับเฮีย300 บวกต้องมี300 บวกเลยเหรอตอนนี้แต่ก่อน300 บวกตอนนั้นเนี่ยยังเดิมๆนะแต่ตอนนี้จูนแล้วเขาบอกว่าความเร็วสูงสุดมันทำได้350 กว่าป่ะแต่วันนั้นน่ะ300 บวกต้องมีบนทางด่วนที่นั่งมาแล้วนิ่งไหมนิ่งไปแบบนิ่มๆเลยเขาว่ากันว่าการขับรถแบบซุปเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นรถที่ผมเคยลองขับ Ferrari คุณซุปเปอร์คาร์เรียกว่าซุปเปอร์คาร์ในความเร็วต่ำในเมืองขับยากชิบหายนะเพราะเกียร์ไม่เหมือนเกียร์ออโตเมติกทั่วไปมันต้องแตะคันเร่งแล้วน้ำหนักคันเร่งน้ำหนักเบรกมันใกล้เคียงกับรถแข่งถ้าไม่คุ้นชินแตะคันเร่งไปรับรองหมั่งสีโสคันหน้าแน่มันต้องละเมียดคันเร่งต้องละเอียดค่อยๆไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นรถที่ขับยากอย่างหนึ่งนะครับแน่นอนแมคลาเรนสีประจำสำนักรถประเทศอังกฤษก็จะเป็นสีส้มเขาเรียกว่าเป็นรถที่มีการสืบต่อจากทางมอเตอร์สปอร์ตมาถูกต้องจากฟอร์มูล่าวัน600มันจะมี600 S สมมุตินะ 650S ผิดอย่าโกรธกันมี650มี655แล้วก็มีสไปเดอร์ด้วยนะอะไรก็ไม่รู้มีรหัส5ด้วยใช่มันก็มีกันมาเรื่อยนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นตัวปี 2019 ในประเทศไทยถ้านำเข้าถูกต้องเขาดูในอินเทอร์เน็ตดูในคลิปใน YouTube มาของคนอื่นก็บอกว่ามี6 คันนะใช่เมื่อกี้ดูมานะ6 คันนะแต่บวกลบบ้านเราคนรวยเยอะก็มีเกอร์มาเก็ตนำเข้าอิสระเข้ามาอีกแล้วก็ไม่ได้เป็นรถที่ทุกคนจะครอบครองได้มันเป็น Limited Edition ไอบิวน้อยก๊อฟบอกเลยนะออปชั่นเต็มเหรอใช่เต็มนี่สุดขีดยังไอบิวขีดแล้วบอกอย่างเดียวล้านกว่ามันคนไม่มีซุปเปอร์คาร์อย่างเราครับเปิดประตูไงวะเดี๋ยวอย่าบอกดิจะบอกเหรอไอตูนเปิดไหนเปิดแล้วก็ไปเปิดแล้วเดี๋ยวมาเปิดแล้วเดี๋ยวมา
ก็คงไม่รวมเยอะขนาดนี้อ่ะอ๋อ นี่มันมีปุ่มอยู่ตรงนี้ นี่มีปุ่มอยู่ตรงนี้มีปุ่มอยู่ตรงนี้ ประตูเป็นแบบ ปีกนก ปีกนก โอ้โห ดูเบาะดิ ออปชั่นนี่ล้านกว่า ใช่เบาะอย่างเดียวนะ คู่ละล้านกว่า คู่ อะไรวะเนี่ยไอ้โก้ ดูวัสดุสิดูวัสดุ นี่อาคันทาร่าหมดเลย ใช่ โหตรงนี้นี่เป็นรอยง่ายมากนะ แต่เขาก็ต้องทำมาให้เป็นรอยอยู่แล้วแหละ ใช่ เพราะเวลาจะขึ้นต้องนั่งนี่ก่อน แล้วค่อย แต่ไม่เป็นรอยดีกว่า นั่งได้แค่ 2 คนนะครับ ไม่มีด็อกซีท ใช่ ไม่มีอะไรทั้งนั้น แล้วก็ตรงนี้เขาแปะป้ายไว้เลยนะด้านหลัง พอมีที่โล่งจะวางของกัน เขาบอกว่าห้ามวางนะ กล้องยิงไปข้างหน้านะครับ ต้องสั่งเพิ่ม เป็นออปชั่นพิเศษ ออปชั่นพิเศษ เบล เบล สั่งเพิ่ม ใช่ครับภายใน คือรถส้ม เบลส้ม สติ๊ชชิ่ง ได้ส้ ส้ ม ม ใช่ ประตูเปิดอย่างงี้ ครับ เปิดฝาเครื่องไง เปิดหน่อย ฝาเครื่องเหรอบอกตรง อ่ะ ๆเปิดไม่เป็น ไม่ยากนี่ ไม่เขาเคยบอกอยู่มันต้องถอดน็อตอะไรไม่รู้สักอย่างอ่ะ สรุปว่าถอดไม่ได้เหรอ ก็ เดี๋ยวนะสรุปว่าถ้ารถเกิดอะไรขึ้นเปิดอะไรไม่ได้เหรอ เคยถามเขานะ อ่า เคยถามคนที่มีก่อนหน้านี้เขาบอกต้องมีไขน็อตน่าจะ2 ตัวเนี้ย แล้วลองเขาว่าลองเทียมมาจากไอ้นี่ใช่ไหม ใช่ มันจะยาว ใช่ นี่เป็นคาร์บอนนะครับ ยางมากับยาง 285 35 20 เบรกเซรามิก ข้างหน้า 225 35 19อ๋อหน้า 19 หลัง 20 กดปุ๊บกระจกหล่นแล้วเปิดเข้าไปเบาวิวไว้นะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เปิดฝาโปรงหน้าเปิดแบบนี้เหรอ ใช่ เปิดกดได้เลยป่ะ กดดิ เฮ้ย มีกดตรงนี้ปึ๊กข้างหน้าว่ะ อ๋อ นี่ก็มีที่เก็บของด้านหน้า โอ้โห แต่พื้น ใช่ลึก แต่พื้นลึกแต่ว่าจะถึงพื้นแล้วนะ พื้นนี่คือ อย่างนี้ก็น่าจะใส่กระเป๋าเดินทางได้2 ใบอยู่นะ เป๋าเดินทางต้องไซส์กลาง ประมาณไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ไซส์ฟูลไซส์คิงไซส์ไม่ได้ คิงไซส์ปิดฝากระโปรงก็วิ่งอย่างเงี้ย ไปสุวรรณภูมิอะอยู่อย่างเงี้ย เอางั้น แล้วก็เชือกฟางรัดไว้แล้วก็วิ่งโต้ลมไปเรื่อย โอเค ๆใช่ป่ะ เบรกก็เลือกเป็นสีเดียว ใช่ คือการซื้อซุปเปอร์คาร์ใช่ไหม ต้อง ท่านผู้ชม config คงดูใน config 29 คือถ้าไปซื้อเนี่ยไอ้29เนี่ยคือสแตนดาร์ด อ่า ถูกป่ะ ใช่ หรือต่ำกว่านี้สแตนดาร์ดคือ ประมาณนี้คร่าวๆ มีสีให้เลือกบางทีส้มไม่มีด้วยซ้ ใช่เป็นสีเขียว ำอะไรอย่างเงี้ยเพนแต่ถ้าเกิดจะเอาสีลิมิเต็ดสีแบบ ก็ต้อง เพิ่ สั่ ม งพี่สั่งเพิ่มค่า ถ้า สีอีก สีแบบเทพกว่านั้น ก็เพิ่มเข้าไปอีก ใช่เพิ่มอีกมันเป็นออปชั่นไงต้องมี ใช่ เพิ่มไว้ เราไปลองเทสก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มี ชุดแต่งคาร์บอนรอบคัน ออลิฟ กล้องห เรา น้า เรานัดถ่ายกับโก้ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แต่มาไม่ได้เพราะว่ารถเอาไปทำเพิ่ม ใช่เอาไปจูนอยู่ ธรรมดามัน600เท่าไหร่ 600ครับ 600 ม้า ใช่ของเรามา ตอนนี้จูนไปแล้วเตะ2แล้ว 700มั้ง ก็น่าจะเกือบนะ แล้วก็เปลี่ยนถ้อยเสีย ครับ เป็นของโนวิเทค ใช่โนวิเทค เขาว่าแมคลาเรนเป็น body handling ดี ตูนน่าจะรู้ โก้น่าจะรู้ ครับ เฟอร์รารี่ขนอง เกรี้ยวกราด ครับ ลัมเบอร์กินี่ดุดัน แววแต่ แวว แมคลาเรนเนี่ยมันจะมาเป็นแบบผู้ดี ใช่เงียบ เงียบ แต่ แฮน ดุ ด์ ดั ลิ น งดี ใช่ คือเจอกันเนี่ย ใช่ ก็ได้หมด ซึ่ง LT ก็จะมีประวัติมานานนะครับ ตั้งแต่แมคลาเรนF1 ที่มิสเตอร์บีนขับ แล้วก็พัฒนาไปตัวแข่ง มันมีแมคลาเรน GTR ด้วย แล้วก็มีแมคลาเรน GTR LT ถ้าผม รายละเอียดเยอะ L ก็เหมือนรถซูเปอร์ GT อ่ะ ที่เป็นเหมือนหน้าเหมือนแมคลาเรน F1 เลย แต่ท้ายจะต่อให้ยาวแมคลาเรนก็จะมีคำว่า LT มาให้ท่านผู้ชมเสมอดูภายในได้ไหม ได้ครับได้ แต่ ครับ โกนทางฝั่งนู้นผมขึ้นฝั่งนี้ ล้านกว่านะบอก ขึ้น อะ อย่างนี้ ล้านกว่านะ ไม่เป็นไรหรอก เสียก๊อฟเขารวย ล้านกว่า ปล่ นะ อยเสียก๊อฟเข้าไป หูเบลเอาช่างแม่งเถอะ ความรู้สึกเป็นไง เบาะไม่ได้เล็กนะ อืม ผมมีความรู้สึกว่าตอนแรกอะเบาะมันจะเล็ก แต่มันไม่เล็กนะ อ่า เล็กสุด เท่าลู ข ก องเขาเนี่ย อืม ก็เท่านี้แหละมึง ใช่ เพราะถ้าเล็กกว่านี้มันจะเป็นไซส์ของก๊อฟของเฮียก๊อฟ ครับ โก้ก็จะนั่งไม่ได้ละ ใช่ มันเพราะว่าต้องวัดจากศีระ ใช่ อันนี้เขาฝรั่งได้ทำเผื่อใหญ่ไว้หน่อยนะครับ ขึ้นมาก็เป็นคาร์บอนหมดเลย มี pedal shift ตรงนี้ ครับ ดีกว่า Ferrari ใช่ ไม่มีอะไรเลย Ferrari ที่ใครยังไม่ดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ด้านล่าง Ferrari เนี่ยปรับแอร์เนี่ย มือห เหมัน มุน จูนหัวนมอะ เป็นหมุน ใช่ปะ ใช่ อันนี้เป็นระบบทัชสกรีนหมดเลย อันนี้เป็นทัชสกรีน จอ หมดเลย แล้วก็มีเพจเขียนว่า 600 LT ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผลิตที่โรงงานที่อังกฤษนะครับ เกียร์เป็นเหมือนรถปอลาดพร้าวอ่ะ ผ่านอินพิเรียลผ่านอินพิเรียลลาดพร้าวอ่ะ เกียร์ป๊อปแปะ โอเค ใครเคยนั่งรถเมย์พวกปอแอร์มันจะเป็นกดป๊อปแปะอย่างนี้ แล้วก็มีลิฟต์ยกหน้าปรับอยู่ตรง pedal shift อันนี้มีลิฟต์ยกตรงนี้ อันนี้เป็น cruise control ครับ ฝั่งนี้มีลิฟต์แต่สิ่งหนึ่งแล้วก็ที่แย่สำหรับรถ แล้วไม่ควรจะอยู่ในนี้ด้วย คือ กระจกมองหลัง ทำไม มึงไปดูคัมรี่ดิ
ถ้าไม่เหมือนกันกูให้เอาตีนทีบเลย เหมือนปะเหมือนปะ พี่ก็เข้าใจเปรียบเทียบนะ เหมือนปะ โอเค เหมือนปะ นี่รถคัน 20 กว่าล้าน มึงดูมึงเถียงกูปะล่ะ โอเค มึงเถียงกูไหม อ่า มันเหมือนปะ อ่า มันกูว่าไม่ใช่เหมือน มันใช่เลย เออ แต่ใจลืมนะครับเพราะแมคลาเรนไม่ได้เป็นผู้ผลิตเอง ต้องบอกอย่างนี้ ครับ แมคลาเรนเป็นคนดีไซน์ใช่ แต่เครื่องยนต์ไม่ใช่ที่แมคลาเรนผลิต ถูกไหม แค่ดีไซน์บอดี้ใช่ไหม มันเขาเอามาต่อยอดเว้ย อ่า คืออาจจะเอาเครื่องมาแล้วก็มาพัฒนาต่อให้แรงขึ้น อย่างสมัยก่อนเขาใช้เครื่องของ BMW กับแมคลาเรน F1 เนี่ยเขาใช้เครื่อง BM แล้วเขาเอามาต่อยอด สมัยก่อนคือแมคลาเรนไม่ได้จัดจ้านถึงขนาดแบบ กูสร้างทุกอย่างเองอ่ะนึกออกใช่ป่ะแต่นี่ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ก็เป็นเสน่ห์ของแมคลาเรนคือขึ้นมาจะรู้เลยว่าเป็นแมคลาเรนคือคอนโทรลยูนิต ภาย ตรง ใน นี้ จะโล่ง คือถ้ามองอย่างเงี้ยจะนึกถึงอะไรรู้ป่ะเทสลาไอ้นั่นจะเหมือนแท็บเล็ตเลย ๆ สมัยใหม่ แต่ซูเปอร์คาร์สมัยนี้แต่เฟอร์รารี่เองก็ไม่ก็ยังคงความยูนิคคือ ใช่ ต้องแบบ ผมเยอะแยะ ซึ่ง แฮนด์ฟรีแฮนด์ฟรี ปัจจุบันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับมาดูกุญแจกันหน่อยรถ20 กว่าล้าน ได้อยู่ โอเคนะ ได้อยู่ โอเคนะ เรียบ โอเคนะสตาร์ทคือเหยียบเบรก ครับ พุชสตาร์ทตรงนี้ ครับกดอีกทีดีครับ หน้าจอเป็นดิจิตอลหมดเลย วิ่งไป 9,358 กิโล เปิดแอร์อะไรก็เปิดที่หน้าจอหมดเลย ไอ้กดที่พัดลมใช่ไหมอืม กดที่พัดลมแล้วก็บวกแอร์ออกละ แล้วก็เป็นดูอัลคือภรรยานั่งนู่นชอบอุ่น เราชอบเย็น ครั ก็ บ ปรับแยกกัน ใช่ ซ้ายขวา กระโบนะครับเป็น ใช่ ระบบรถซุปเปอร์คาร์เดี๋ยวนี้รถเหมือนรถปกติอะ อ่า เวลาดับทั้งหมด LED ยังไม่ดับ อ่า ไฟท้ายยังไม่ดับ เผลอๆเปิดไฟหน้าให้ด้วย คือ ต้ ส่ อง งรอสัก ส่ง พัก เข้าบ้านอะ ใช่ คือส่งเจ้าของถึงเข้าบ้าน รอประ แล้ว มาณสัก5 นาทีอะ แล้วมันถึงจะดับตัว ใช่ เองนะครับ ก็จะเป็นไปได้ ไม่ได้ผิดที่เบอกนะ เขาว่ากันว่าท่อออกบนมันมีเหตุและผลนะครับ ไม่ได้ทำเท่ ใช่ เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ย มันสามารถสร้างดาวฟอสคืออันนี้ไม่ได้มั่วนะ แต่ประมาณนี้แหละ ทฤษฎีอาจจะผิดหน่อย แต่ว่าเหมือนฟอร์มูล่าวันอะฟอร์มูล่าวันก็เอาท่อเนี่ย ไปกดที่ปีกเหมือนกันนะที่ปีกเหมือนกัน ที่แรงดันเสีย มันน่าจะมีแบบความร้อนมวลนะพลศาสตร์อะไรของเขาคือพวกนี้เขาอัจฉริยะอยู่แล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ขอก๊อปเขาไว้ว่าจะมาถ่ายท ไม่ธรรมดาเนี้ย ำเมื่อรถเสร็จ ไม่ธรรมดา แต่ รายการนี้ไม่ธรรมดา การเทสจะสมบูรณ์แบบ อ่า ผมต้องเอาไปขับ ซึ่งก๊อฟไม่ได้บอกว่าขับได้ไหม ใช่ แต่เป็นบุญของพวกเราชาวสตรีทด็อกเรียวยันเงาก๊อฟไม่อยู่เพราะฉะนั้น ห้ามไม่ได้อยู่แล้ว รู้มือนะ อืม รู้มือ ยั นะ งไง มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว เฮียด่าก็รับจบไปนะ ให้มันโทรตรงมาหากูเลย ขอย่าไปลอง อ่ะก็ต้องตามนั้น ไปมันนะ ปฏิเสธได้ไงอ่ะ ไปนะปิดฝาโปรงกูด้วยมากูลองนะตูนขึ้นดิมึงขึ้นดีๆนะ วันเนี้ยรู้ป่ะทำไมกูถึงใส่รองเท้าแตะกับถุงเท้า เพราะแป้นคันเร่งอ่ะมันชิดกันมากเว้ย เท้าผมเบอร์ 12 คือความชิดคันเร่งกับเบรกอะมันชิดกันอย่างนี้ ใกล้กัน แล้วผมใส่รองเท้าเนี่ย เวลาแตะคันเร่งมันจะไปโดนแป้นเบรกด้วย โดนห้ามด้วย คือเป็นคาร์บอนหมดเลยนะตูนคือคอกพิทของแม่งอาเลนเป็นคาร์บอนหมด มึงใจเย็นๆดิ ทุกอย่างต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน ถ้าทำช่องรวยอย่าไปซื้อนะ ซื้อไม่ได้นะครับไม่ได้นะฟ้องเขียนแล้วฟ้องเขียนแล้ว รองเท้าเอาก่อนเอาไว้ฝั่งมึงก่อน บอกวันกุญแจอย่างนี้นะ เป็นทานนั้นนะครับ เดินหน้าไง นี่ไง พี่บอกเกียร์ปอไง เฮ้ย ไปแล้วเว้ย ไปแล้ว ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวต้องยกลิฟต์ก่อน ยกไง ขึ้นแล้ว คือกดโอเคแล้วดันขึ้น แล้วมันก็จะขึ้นกระพริบอย่างนี้ แล้วเราต้องรอให้กระพริบเนี่ยหายก่อน เพราะว่าเต็นท์หน้าเต็นท์ทางขึ้นสูง อ๋อฟิลเป็นไงบ้างแบบยังไม่ได้ออกไปขับเลยแบบเนี่ยนั่งปุ๊บแล้วลงแบบแค่เลื่อนกันนะ ตื่นเต้น เหรอ ฟิลแบบตื่นเต้น ถ้าม าก มันฟิลแบบรถอะพี่ เหมือนขับรถแข่งอะอารมณ์เป็นฟอร์มูล่าวันอะโพซิชันมันต่ำมากอะมองไม่เห็นจริงว่ะ มองไม่ แค่ เห็น มา จริ ไม่ ง หั ว่ะ นนะ ไอ้เหี้ย แต่มันน่าจะสูงอยู่
ชี่ยเสียวว่ะ ต้องกดลงปะ เดี๋ยวต้องกดลงก่อนดิเดี๋ยวเราไม่ใช่รถเรานะครับ ต้องจอดก่อน แล้วก็กดลง ไม่ใช่ ใช่ นี่ไงไม่ใช่ ยังไม่ใช่อีก อ๋อ เอาชัวร์ดีกว่า อ่าทำไง ก็เหมือนเดิมแหละแต่มันต้องค้างลงละ อ่า นี่เหยียบเบรก โอเคแล้วไอ้โก้ ใส่เกียร์ โอเค เฮ้ยดี พี่ก๊อฟดูอยู่ในคลิปนะผมโดนไอ้นี่นะพี่บังคับมานะพี่ไม่เกี่ยวกับผมเสียงได้เนาะ แม่งเหมือนขี่อะไรรู้ป่ะ อ่าร ถเดิมๆอ่ะแล้วมองกระจกหลังเนี่ยไม่มีใครยุ่งกับเราเลยนะทุกคนชะลอหมดเลยนะ ผมก็ไม่ยุ่งนะเฮ้ยข้างหน้ารีโวกระบะซิ่งว่ะ ก็รีโวเราเอง อ่าโทษที ตูน ฮะ มีตังค์ก็ต้องซื้อว่ะ20 กว่าล้าน พอไหม ไม่พออะไร พวกเราเนี่ยโลกัน7 ชั่วโคตรเลยด้วย ลองดูกันปะ ลองอะไรไปไม่แรงจริงแรงจริงลองกอได้ไฟมันจะออกปะผมว่าไฟออกโดนพิเศษอ่ะ เมื่อกี้เราอยู่โหมด normal นะเว้ย อ่ะฮะ คือเฟอร์รารี่มันดึงแบบดึงจัดเลยนะ อันนี้มันไม่ดึงอ่ะ น้องพ่อเปล่า คืออยากให้มันแรงกว่านี้จอดก่อนเป็นสปอร์ตแล้ว พอละเราไปนะดี คุยก่อนเสียงอะไรเฮ้ย ๆอุ้ยไฟแม่งออกแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยไฟแม่งออกขึ้นมาเลย นี่นะ เออ โอ้ยตื่นเต้นว่ะกูตกใจเลยเมื่อกี้เสียงอะไรวะ ไฟแม่งปึ้ม เชี่ยโหดไปอุ้ยดูดังฟูรี่อะ ไม่ไหว ก็ตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งนะครับที่ขับแม็กลาเรนนะครับ ก็เป็นบุญอะในชีวิตหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นรถที่ขับยาก แต่คุณต้องทำความเข้าใจกับรถ แต่ใช้งานทุกวันก็ต้องให้ระดับมหาเศรษฐีเขาใช้นะครับเพราะมันค่อนข้างจะขับยากเหมือนกันเพราะว่ามันเราไม่เห็นอะไรเลยข้างหน้านะครับกราวิตี้มันต่ำมากแอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่างโอเคนะครับก็ลองประมาณนี้พอเพราะรับผิดชอบไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่าที่ขับโรลลิ่งอยู่น่ะคือคนดูแลรถของเอสคาคือต่อให้เขาไม่นั่งในนี้ แต่เขาก็ต้องมาดูเราด้วยว่าเราทำอะไรนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการทดลองแมคลาเรนนะครับก็เดี๋ยวยังไม่จบสำหรับเอสคาเรายังมีซูเปอร์อีก1 คันให้ได้ทดสอบกัน 1,300 แรงม้าอันเนี้ยเจ้าของเขาไม่ต้องไปเรายาวๆเลยเอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณเอสคาด้วยนะครับใครที่อยากจะขายรถซูเปอร์คาร์ก็มาขายที่นี่ได้ หรือใครที่อยากจะซื้อรถซุปเปอร์คาร์สวยๆก็มาซื้อที่ S Car ได้อยู่ที่ถนนชัยพฤกษ์นะครับก็เซิร์ชใน Google Map กันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามลาไปก่อน สวัสดีครับ